ครับวันนี้เราจะพามาตกปลานะครับริมทางรถไฟนะฮะริมทางรถไฟโดยทีมงานอ่านทางหลวงนะครับแล้วก็น้องตีนะครับกับช่างเก่งนะครับวันนี้เราจะมาเทสเหยื่อของแต่ละคนกันนะครับในหมายของทางรถไฟสายสุพรรณกรุงเทพนะครับผม